มันร้องให้คิดถึงแม่วัวจึงตัดสินใจวิ่งออกจากคอกตามแม่วัวไปรีบเร่งฝีเท้าข้ามถนนจนตามมาเห็นแม่วัวมันดีใจมากที่เห็นแม่เมื่อเจ้าของมาถึงสุนัขก็เห่าหอนขอร้องอ้อนวอนอย่าแยกพวกมันออกจากกันเจ้าของอุ้มมันกลับบ้านออสการ์ไม่ยอมกินข้าวนั่งรอแม่ที่ประตูทุกวันมันรอด้วยความสิ้นหวังทันใดนั้นแม่วัวก็ปรากฏตัวขึ้นมันกระดิกหางอย่างมีความสุขเจ้าของทนเห็นออสการ์ประท้วงไม่ไหวเลยทนไม่ได้ที่ต้องแยกพวกมันออกจากกันกัดฟันพาแม่วัวกลับมาหาออสการ์อีกครั้ง